Blockหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เรียกว่า Search Block เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจแห่งชาติโคลอมเบียและกองทัพแห่งชาติโคลอมเบียก่อตั้งขึ้นโดยรัฐบาลของวิรากิลิโอบาโกในเดือนสิงหาคม 1989 ในเวลานั้นหน่วยนี้รู้จักกันดีในชื่อ Police Elite Group โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อตามล่าผู้ค้ายาเสพติดปราโบ เอสโกบาร์เมื่อเวลาผ่านไปหน่วยนี้ได้กลายเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่กำหนดเป้าหมายผู้นำสำคัญสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องลอมคอมมานโดเช่นเคยถ้าพูดถึงเจ้าหน้าที่ปราบแก๊งค้ายาในโคลอมเบียแล้วยกตัวอย่างเช่นปราโบ เอสโกบาร์เจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ที่หลายๆคนรู้จักในขณะนั้นหน่วยตำรวจชุดเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรและต้องผ่านความยากอย่างไรบ้างในสถานการณ์ปราบคนเหล่านี้วันนี้โรสได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันและก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ Search Block หรือกลุ่มค้นหาซึ่งชื่อนี้นะคะได้ก่อตั้งขึ้นในปี 1992 โดยรัฐบาลของเซซาร์ กาวิเรียกลุ่มนี้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพบกกองทัพอากาศและเจ้าหน้าที่ DAS บางส่วนรวมถึงตัวแทนจากสำนักงานอัยการสูงสุดประธานาธิบดีจอร์จ บุชได้อนุมัติการส่งกำลังพลเดลต้าฟอร์ดและบุคลากรสหรัฐเข้าเพิ่มเติมอย่างลับๆด้วยโดยมีจุดประสงค์เฉพาะเพื่อจับกุมผู้ค้ายาเสพติดและหัวหน้ากลุ่มเมดิยินคาร์เทลก็คือปาโบ เอสโกบาร์ผู้โด่งดังในตำนานแห่งโคลอมเบียค่ะไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตายก็ตามซึ่งเขาได้หลบหนีออกจากเรือนจำลากาเตทรันเรือนจำที่หรูหรานอกจากนี้ยังมีจุดประสงค์เพื่อจับกุมผู้ใกล้ชิดสนิทสนมของเขาด้วยสมาชิกหลายคนของกลุ่ม Search Block มักถืออาวุธและปิดหน้าด้วยผ้าปิดหน้าก่อนจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อทำการลาดตระเวนทางอากาศอย่างไรก็ตามค่ะ Search Block จริงๆแล้วเนี่ยได้รับการเปิดตัวปฏิบัติการครั้งแรกในปี 1989 เพื่อเผชิญหน้ากับกลุ่มเมดิยินคาร์เทลซึ่งมีชื่อเริ่มต้นในตอนนั้นว่า Grupo Eliteและดำเนินการจนถึงกลางปี 1991 จึงหยุดทำงานเพื่อตอบสนองต่อการยอมจำนนของปราโบ เอสโกบาร์แต่การหลบหนีของหัวหน้ากลุ่มได้เร่งให้เกิดการเปิดปฏิบัติการใช้งานอีกครั้งในเดือนสิงหาคม 1992 โดยมีสายการบังคับบัญชาเดียวกันกับ Grupo Eliteผู้บัญชาการดั้งเดิมของกลุ่มก็คือพันเอกฮูโก มาร์ติเนส โปเบดาสมาชิกกลุ่มที่ได้รับการฝึกอบรมจากกองกำลังพิเศษของกองทัพสหรัฐอเมริกาและได้รับการคัดเลือกเนื่องจากเขาไม่เคยกระทำการเป็นที่น่าสงสัยเกี่ยวกับการทุจริตของตำรวจหรือมีการรับสินบนจากกลุ่มค้ายาและไม่มีการติดต่อกับกลุ่มค้ายาใดๆซึ่งในระหว่างการปฏิบัติการภารกิจกลุ่ม Search Block ต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆเช่นการปรากฏตัวของสายลับที่แทรกซึมอยู่ภายในกลุ่มและถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับกลุ่มติดอาวุธนอกกฎหมายที่รู้จักกันในชื่อเปเปสเป็นคำแสลงที่แปลว่าถูกโปรบา เอสโกบาร์ข่มเหงในกรณีนี้คำถามจึงได้เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเสียชีวิตอย่างน่าสงสัยของผู้ใต้บังคับบัญชาของเอสโกบาร์บางคนซึ่งถูกกล่าวหาว่ากระทำโดยกลุ่มเปเปสและได้รับการคัดเลือกภายในกลุ่ม Search Block เองความสงสัยเหล่านี้เกี่ยวกับความยุติธรรมทำให้สถานทูตสหรัฐอเมริกาในโบโกตาตั้งคำถามชั่วครู่ว่าการสนับสนุนปฏิบัติการนี้ประกอบด้วยการสรรหาเครื่องบินขนาดเล็กที่ติดตั้งระบบดักฟังการสื่อสารบนเครื่องบินที่ทันสมัยเพื่อวัตถุประสงค์ในการติดตามและระบุตำแหน่งที่แน่นอนที่ปราโบ เอสโกบาร์ใช้โทรศัพท์ติดต่อสื่อสารกับครอบครัวหรือผู้ร่วมงานภายในเขตมหานครเมดิยินค่ะเราจะย้อนประวัติศาสตร์กลับไปในปี 1993 เป็นปีที่เศรษฐกิจเติบโตถึงระดับสูงสุดเป็นประวัติการซึ่งเป็นปีที่การเปิดเสรีเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นซึ่งคำตัดสินของศาลนำไปสู่การปฏิรูปรัฐธรรมนูญครั้งสำคัญนอกจากนี้ยังเป็นปีที่โคลอมเบียสามารถคว้าตำแหน่งในการแข่งขันฟุตบอลโลกได้สำเร็จด้วยชัยชนะเหนืออาร์เจนตินาอย่างถล่มทลายและดนตรีวาเลนาโตช่วยกอบกู้จังหวัดไว้ได้และในปีนั้น
นั้นการต่อสู้ของรัฐเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายยาเสพติดก็ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นเช่นกันในบรรดาผู้ที่เข้าร่วมงานก็ได้แก่รูดอล์ฟออมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังฮวนมานูเอลซานโตสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาคาร์ลอสวิเวตปิเป้วันเดอรามาพลเอกออกตาวิโอบากัสและคณะค้นหาในบรรดาผู้เข้าร่วมประชุมนี้มีบุคคลสำคัญแห่งปีปรากฏอยู่นั่นก็คือเซิร์ชบล็อกพวกเขามีเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์เพียง 25 นายก่อนหน้านี้ในปี 1989 พวกเขาได้เคยเข้าร่วมกับหน่วยตำรวจชั้นสูงและนำการสืบสวนและบุคคลในหุบเขาแมกดาเลนาเมดิโอและอาบูราเพื่อค้นหาปราโบเอสโกบาและผู้ค้ามนุษย์คนอื่นๆจากองค์กรอาชญากรรมที่ส่งอิทธิพลที่สุดในช่วง 25 ปีที่ผ่านมานั่นก็คือแก๊งค้ายาเมดิยินอย่างไรก็ตามค่ะในเดือนกันยายน 1992 พวกเขาได้แยกย้ายกันไปบางคนอยู่ในสำนักงานใหญ่ข่าวกรองดิจินบางคนอยู่ในตำรวจปราบปรามยาเสพติดและก็ยังมีบางคนอยู่ในสเปนหรืออาร์เจนตินาเพื่อเรียนหลักสูตรเฉพาะทางไม่เคยมีเจ้าหน้าที่คนใดใน DAS กองทัพหรือตำรวจคนใดที่รู้เรื่องโครงสร้างของกลุ่มค้ายากลไกก่อการร้ายหรือความเชื่อมโยงระหว่างผู้นำทางการเมืองกับตัวแทนทางการเงินมากไปกว่าหรือดีไปกว่าพวกเขาเลยดังนั้นในวันที่ 14 กันยายน 1992 พลเอกออกตาวิโอวากัสซิวารองผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้นำพวกเขามาพบกันอีกครั้งที่กองตรวจค้นพลเอกวากัสอธิบายว่าหน่วยค้นหาจะต้องสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนปฏิบัติการแบบคอมมานโดหรือปฏิบัติการที่ใช้ตำรวจจำนวนมากและต้องสามารถพึ่งพาตนเองได้เพียงพอที่จะปฏิบัติการได้นานถึง 15 วันในพื้นที่ป่างบประมาณดำเนินงานของกลุ่มนี้อยู่ที่ 50 ล้านเปโซต่อเดือนไม่รวมค่าบำรุงรักษาเฮลิคอปเตอร์ 4 ลำในวันที่ 15 กันยายนนั้นนะคะหลักการเชิงแนวคิดการเชิงปฏิบัติได้ถูกสรุปไว้ว่าตัวตนของเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้จะถูกปกปิดและความสำเร็จจะถูกแบ่งปันออกมาแทนทั้งในระดับบุคคลและทีมจะต้องละทิ้งอุดมการณ์แห่งชัยชนะและต้องขจัดความคิดที่จะประเมินเอสโกบาหรือตัวแทนของเขาต่ำเกินไปภารกิจหลักก็คือการตัดปีกของกลุ่มก่อการร้ายค้ายาเสพติดเจ้าหน้าที่ 275 นายซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารที่ดีที่สุดจากจำนวน 90,000 นายและเจ้าหน้าที่ 318 นายที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่สนับสนุนด้านการบริหารและโลจิสติกได้รับการผนวกเข้าในกลุ่มต่อต้านอาชญากรรมกลุ่มใหม่นี้ซึ่งนำโดยเจ้าหน้าที่ 25 นายกลุ่มแรกที่มีประสบการณ์มาแล้วนาฬิกาก็เริ่มเดินนับเวลา 18 เดือนอันแสนโหดร้ายเจ้าหน้าที่ต้องเปลี่ยนชื่อลูกและภรรยาแต่ละคนของตัวเองและถึงขั้นยอมให้รัฐกระจายพวกเขาไปยังเมืองต่างๆทั่วประเทศเพื่อป้องกันการโจมตีในความเป็นจริงแล้วนะคะเอสโกบาพยายามลอบสังหารภรรยาของผู้บัญชาการกลุ่มเซิร์ชบล็อกในเมืองเมดิยินถึง 2 ครั้งที่ฐานปฏิบัติการโรงเรียนคาร์ลอสโอกินมีทั้งเรื่องดราม่าความล้มเหลวความผิดหวังและแม้แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในระหว่างภารกิจเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ได้ลืมเวลาหลายครั้งในช่วง540วันที่ผ่านมาพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นวันอาทิตย์หรือวันอังคารซึ่งทำให้รัฐและครอบครัวหมดหวังและเมื่อถึงเวลาพักผู้ที่พยายามจะพักผ่อนและนอนหลับเป็นเวลา 3-4 วันก็ทำไม่ได้ภาวะทางจิตที่ต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกับกัปตันเฟอร์นันโดโปซาดาที่ถูกกลุ่มค้ายาระเบิดที่หน้าบ้านพักเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 1992 ยังคงแผ่ขยายไปทั่วในจิตใจดังนั้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกลุ่มจึงไม่มีทางเลือกอื่นค่ะนอกจากการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ให้กับเจ้าหน้าที่ขนส่งและตัวแทนที่เดินทางไปพักร้อนตามเมืองต่างๆเป็นครั้งคราวและมีช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายมากมายพอๆกับช่วงเวลาแห่งความอ้างว้างเหตุการณ์แรกเริ่มต้นเพียง30 วันหลังจากการก่อตั้งเซิร์ชบล็อกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคม 1992 เซิร์ชบล็อกได้ตามหาบรานเซตมูโนสมดเกลาผู้ก่อการร้ายในเมืองเมดิยินที่รู้จักกันในชื่อไทสันเจ้าหน้าที่เข้าประจันหน้าและได้สังหารเขาเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ใต้บังคับบัญชาเชื่อว่าพวกเขากำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแต่กลับกลายเป็นการกดขี่ข่มเหงตำรวจอย่างรุนแรงและเลือกปฏิบัติที่สุดโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตถึง 400 นายโดยเป็นเหยื่อของการโจมตีแบบตัวต่อตัวบนถนนทุกสายในเมืองเมดิยินแม้ว่าการโจมตีจะแจ้งเตือนสถานีทั้งหมดรวมทั้งหมด 3,000 นายก็ตาม
แต่เซิร์ชบล็อกก็ยังคงรักษาจำนวนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเท่าเดิมที่300 นายเท่านั้นระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนของปี 1993 เกิดเหตุสังหารเจ้าหน้าที่อย่างเป็นระบบตามมาด้วยการรุกโจมตีของกลุ่มการก่อการร้ายในโบโกตาและเมเดยินซึ่งส่งผลให้เกิดการโจมตีด้วยระเบิดไดนาไมต์5 ครั้งด้วยเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเกิดขึ้นบนถนนสายที่ 93 และถนนสายที่ 15 ส่งผลให้มีเหยื่อเสียชีวิตหลายร้อยคนคลื่นความรุนแรงนี้ซึ่งมาถึงจุดสุดยอดเมื่อวันที่ 21 เมษายนด้วยการจับกุมนานกัสและโบลิสและผู้ก่อการร้ายอีก 16 คนในเมืองโบโกตาและเมเดยินถือเป็นเพียงหนึ่งใน 6 ขั้นตอนสำคัญในกลุ่มนี้และแม้จะมีการจับกุมปราบปรามและการเสียชีวิตของผู้สนับสนุนโดยตรงของเอสโกบาร์มากกว่า100 คนแต่ก็ยังมีช่วงเวลาอันน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นภายในกลุ่มเซิร์ชบล็อกในช่วงเช้าของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ตัวอย่างเช่นพันตรีออร์แลนโด ริอาโย วาเนกัสนายทหารที่ศึกษาองค์กรของเอสโกบาร์มาอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่สุดและเป็นผู้วางแผนปฏิบัติการต่อต้านไทสันได้จมน้ำเสียชีวิตในแม่น้ำคอกาไม่นานก่อนที่เรือของเขาจะถึงฝั่งการสูญเสียครั้งนี้ทำให้กลุ่มเซิร์ชบล็อกเหล่านี้เสียขวัญกำลังใจและไม่สามารถเดินทางไปถึงเอสโกบาร์ที่ฟาร์มในโบโลมโบโลอันติโอเกียได้นอกจากความมึนงงและความล้มเหลวอย่างกระทันหันนี้แล้วนะคะยังมีอีกเรื่องหนึ่งในเดือนมีนาคมแถลงการของอัยการสูงสุดเกี่ยวกับความไม่มีประสิทธิภาพภายในสหภาพได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงสื่อต่อต้านความสามัคคีและรัฐมนตรีราเฟล ปราโดและนายพล วากัสและนันโฮเซ กุสมันต้องปรากฏตัวในเมเดยินเพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับเซิร์ชบล็อกเหตุการณ์ที่ตามมาคือจุดเริ่มต้นของจุดจบของปาโบ เอสโกบาร์กลุ่มเซิร์ชบล็อกได้ติดตามมาริโอ กาสตาโย โมลินาหรือที่รู้จักกันในชื่อเอลโชโปผู้ที่ประกาศตนเป็นราชาโจรและในช่วงหลายเดือนต่อมาจนถึงเดือนมิถุนายนเหตุการณ์เดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวันท่ามกลางความหนาวเย็นจัดเมื่อเวลาตี 2ทหาร300 นายได้เบียดกันอยู่ในรถบรรทุกของทางการเพื่อรอรับคำแนะนำจากโรงเรียนคาร์ลอส โฮกินในเมืองเมเดยินตามทางออกทุกแห่งในเมืองเมเดยินกลุ่มผู้ประท้วง12 คนซึ่งนำโดยเจ้าหน้าที่จะติดตามรถพยาบาลรถขนศพรถบรรทุกนมและแท็กซี่เข้าตรวจค้นอาคารบ้านเรือนและถนนโดยรอบภูเขาและพื้นที่ดินขนาดใหญ่ในอันติโอเกียเมเดยินและหุบเขาอาบูราทุกอย่างเปลี่ยนไปในเดือนกรกฎาคมเอสโกบาร์ใช้กลยุทธ์เงียบงันและใช้เวลาคุ้นคิดและหลอกลวงอย่างเข้มข้นหลายวันหลายสัปดาห์ไม่มีการดักฟังไม่มีสายข่าวไม่มีผู้แจ้งเบาะแสใดๆแผ่นดินได้กลืนกินร่องรอยของเอสโกบาร์จนหมดสิ้นการยึดครองครั้งใหญ่ทวีความรุนแรงขึ้นและลุกลามไปถึงริซารันดาแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอธิบายว่านี่เป็นเดือนที่เลวร้ายที่สุดของการข่มเหงวิกฤตการณ์มาถึงจุดที่เจ้าหน้าที่หน่วยค้นหา2 นายฆ่าตัวตายที่สำนักงานใหญ่โรงเรียนคาร์ลอส โฮกินแต่ละคนยิงตัวตายวิกฤตการณ์นี้ตกต่ำสุดขีดจากนั้นกลุ่มเซิร์ชบล็อกจึงตัดสินใจที่จะตัดการสื่อสารข้อมูลกับสื่อมวลชนและนายพล วากัสก็ได้สั่งการโดยตรงให้เพิ่มตารางฝึกซ้อมในเมเดยินทันทีและสั่งสอนอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความอดทนเป็นคุณธรรมและสิ่งสำคัญอันดับแรกในการบรรลุเป้าหมายในที่สุดความเพียรพยายามก็ชนะงานข่าวกรองก็ถึงจุดสูงสุดและผู้ให้ข้อมูลของคาร์เทลก็กลับมาวันที่ 6 ตุลาคมเซิร์ชบล็อกได้เดินทางไปถึงนายอัลฟอนโซ เลออน ปัวตา มูโยสหรือที่รู้จักกันในชื่อเอล อันเจลิโตบุคคลสำคัญคนสนิทของเอสโกบาร์ปฏิบัติการที่อาโกเฟียเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนทางวิทยุว่าฉันจับตัวเขาได้แล้วแต่พวกเขาไม่ได้ทำระบบเรดิโอเมตรีเกิดการขัดข้องเป็นระยะทางเครื่องหมายและผู้ค้ามนุษย์ได้หลบหนีไปการปฏิบัติการได้ดำเนินต่อไปแต่ไม่ประสบผลสำเร็จและบางทีในขณะนั้นเจ้าหน้าที่และตัวแทนก็กลับสู่สภาวะเดิมอย่างไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกภาคภูมิใจแต่อย่างใดอันที่จริงแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ13 เดือนผ่านไปแล้วนับตั้งแต่ก่อตั้งเซิร์ชบล็อกเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์มากที่สุดจะถูกเรียกตัวเพื่อเลื่อนตำแหน่งในกลางเดือนธันวาคมและเอสโกบาร์ก็ยังลอยนวลอยู่และที่แย่กว่านั้นก็คืออาจจะแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำทุกอย่างสิ้นสุดลงเมื่อเวลา 14:51 นาทีในที่สุดเจ้าหน้าที่6 นายก็พบเอสโกบาร์เมื่อครอบครัวของเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากผู้ค้ายาเสพติดที่ถูกต้องการตัวมากที่สุดในโลกจึงได้โทรศัพท์แจ้งเบาะแส
ขณะที่ปาโบเอสโกบาคุยโทรศัพท์กับลูกชายของเขาเพื่อจัดเตรียมข้อตกลงโดยทำการสัมภาษณ์ลับกับนักข่าวในที่สุดกลุ่มก็จัดการติดตามตัวเขาได้สำเร็จในวันที่ 2 ธันวาคม 1993 ซึ่งต่อมานักข่าวก็เสียชีวิตหลังจากการยิงปะทะกับตำรวจที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเอสโกบาร์ถูกสังหารบนดาดฟ้าของบ้านชนชั้นกลางแห่งหนึ่งหน่วยค้นหาเซิร์ชบล็อกได้ติดตามและทำลายกลุ่มค้ายาเมดิยินมาเป็นเวลา1 ปีและได้สังหารชายผู้สร้างความหวาดกลัวและความตายในโคลอมเบียมันนานกว่าทศวรรษทำให้หน่วยตำรวจพิเศษนี้ได้กลายเป็นหน่วยรบพิเศษของปี 1993 ค่ะภายหลังจากการยุบกลุ่มค้ายาเมดิยินในที่สุดโดยที่ผู้นำระดับสูงของกลุ่มเสียชีวิตเซิร์ชบล็อกในเมดิยินจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นหน่วยต่อต้านยาเสพติดหุบเขาอาบูราซึ่งในหุบเขาอาบูรามีองค์กรอาชญากรรมที่เรียกว่าฟิซินาที่สำคัญที่สุดและเป็นหนึ่งในองค์กรที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศเนื่องจากมีประวัติอาชญากรรมอันยาวนานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาองค์กรนี้ก็ได้รับความโดดเด่นจากสาธารณชนจากการมีส่วนร่วมในโครงสร้างสันติภาพในเมืองของรัฐบาลกุสตาโวเปโตรซึ่งมุ่งสร้างการเจรจากับกลุ่มอาชญากรในเมืองใหญ่ๆของประเทศโดยมีเป้าหมายเพื่อลดอัตราการเกิดอาชญากรรมและความรุนแรงมีการกล่าวถึงว่าโครงสร้างนี้เป็นส่วนสำคัญของอาชญากรรมส่วนใหญ่ในหุบเขาอาบูราซึ่งควบคุมโดยกลุ่มและแก๊งต่างๆมากมายส่งผลให้มีศักยภาพในการปรากฏตัวและควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมดิยินและเปโลรวมถึงเทศบาลอื่นๆเช่นอิตากุยและเอนบิกาโดซึ่งส่วนนี้โรสจะไม่ขอเจาะลึกนะคะสรุปไทม์ไลน์ปฏิบัติการของกลุ่มเซิร์ชบล็อกมีดังนี้ค่ะ23 พฤศจิกายน 1989 ปฏิบัติการฟ้าผ่าในฟาร์มปศุสัตว์เอลโอโรเนโกโกรานาเอสโกบาร์สามารถหลบหนีได้แต่ผู้ช่วยของเขา2 คนหนึ่งในนั้นก็คือมาริโอเฮนาโอวายโคพี่เขยของเขาถูกสังหารและ55 คนถูกจับกุม15 ธันวาคม 1989 ปฏิบัติการอโปแกนอิปเซ่ครั้งที่ 1 ในพื้นที่ชนบทระหว่างเมืองโตรูและโคเวยาสนายกอนซาโลโรดริเกสกาชาสมาชิกหมายเลข 2 ของกลุ่มพันธมิตรถูกสังหารพร้อมลูกชายของเขาก็คือเฟรดดี้โรดริเกสและกิลเบโตนำแฝงยูการิกาคนหลังถือเป็นหมายเลข 8 ของกลุ่มพันธมิตรค่ะ14 มิถุนายน 1990 จอห์นไจโรอาเลียสซัดคอนหัวหน้านักฆ่าของเอสโกบาหรือนามแฝงปินีนาถูกสังหารในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในย่านเอลโปบราโดของเมเดยิน12 สิงหาคม 1990 กุสตาโบ กาเบเรียลิเวโรลูกพี่ลูกน้องและมือขวาของปาโบเอสโกบาถูกฆ่า21 มกราคม 1991 ในการปฏิบัติการ2 ครั้งที่ดำเนินการในเมืองเมดิยินและลีโอเนโกรพี่น้องตระกูลปริโซโลเปรา2 คนซึ่งเป็นสมาชิกและผู้นำของโลสปิโกสถูกสังหาร28 ตุลาคม 1992 บรันเซตมูโนสโมสเกราหรือที่รู้จักกันในชื่อไทสันหนึ่งในผู้นำทางทหารของกลุ่มคาร์เทลก็ถูกสังหาร27 พฤศจิกายน 1992 จอห์นนี่ริเวราอโกสตาหรือเอลปาโรโมและบอดี้การ์ด2 คนถูกสังหารในเมืองแอนติโอกุยอา1 มีนาคม 1993 เฮอร์มานดาริโอเอนาโอหรือเฮสหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของกลุ่มพันธมิตรเมดิยินและลูกพี่ลูกน้องของเอสโกบาก็ถูกสังหาร19 มีนาคม 1993 เอลโชโปมือสังหารคนสำคัญของปาโบเอสโกบาถูกฆ่าหลังจากการยิงปะทะกันอย่างหนักกับบล็อกเซิร์ชหลังจากการเสียชีวิตของปีนีนา6 ตุลาคม 1993 เอลแอนเกลิโตสมาชิกคนสำคัญคนสุดท้ายของฝ่ายทหารของกลุ่มพันธมิตรเมดิยินถูกจับกุม2 ธันวาคม 1993 ปาโบเอสโกบาหรือเอลปาตรอนถูกสังหารในเมืองเมดิยินผู้คุมกันของเขาที่รู้จักในชื่อเอลริมอนก็ถูกสังหารเช่นกันนี่เป็นจุดสิ้นสุดของกลุ่มพันธมิตรในปี 1994 กลุ่มเซิร์ชบล็อกถูกย้ายไปยังเมืองกาลิโดยมีจุดประสงค์เพื่อต่อต้านกับกลุ่มค้ายากาลิโดยมีเป้าหมายแรกก็คือการจับกุมหัวหน้าฝ่ายการเงินขององค์กรนายกุเยราโมปัลโลมาริตามมาด้วยการจับกุมพี่น้องมิเกลโรดิเกสโอเรคูเอราและกิลเบอร์โตโรดริเกสโอเรคูเอลล่าในอีก1 ปีต่อมาการเสียชีวิตของโฮเซซันตาครูซลอนโดโนและแรงกดดันที่มีต่อเอเมอร์
เอเรราบุยตราโกทำให้เขาต้องยอมจำนนต่อกระบวนการยุติธรรมรวมถึงวิกเตอร์ปาติโนฟอร์เมเกซึ่งเป็นคู่หูของเขาด้วยในปี 1996 และ 2004 เซิร์ชบล็อกถูกเปิดใช้งานอีกครั้งค่ะเพื่อปราบปรามผู้ค้าโคเคนและเฮโรอีนที่ปฏิบัติการอยู่ในโคลัมเบียตะวันตกเฉียงใต้ภารกิจใหม่ของหน่วยนี้ก็คือการกำหนดเป้าหมายไปที่กลุ่มที่เรียกว่านอราเตเดลวัลเล่คาเทลและจับกลุ่มผู้นำของกลุ่มนั้นก็คือดิเอโกเลออนมอนโตยาซันเจสปัจจุบันนะคะหน่วยค้นหาก็ยังคงเป็นหน่วยปฏิบัติการของตำรวจแห่งชาติแต่จะถูกเปิดใช้งานเฉพาะในช่วงเวลาหรือสถานการณ์พิเศษเช่นเมื่อกลุ่มติดอาวุธกลุ่มอาชญากรหรือกลุ่มอื่นๆถือเป็นเป้าหมายที่มีคุณค่าสูงหรือมีวัตถุประสงค์พิเศษบุคลากรส่วนใหญ่มาจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษเช่น GOES GOPES Commandos จุงลาCOR เป็นต้นนอกจากนี้ก็ยังมาจากหน่วยข่าวกรองหน่วยต่อต้านข่าวกรองและหน่วยสืบสวนอาชญากรรมเช่น DIJIN SIJIN SIPOL และ DIPOL หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจต่อต้านกลุ่มเหล่านี้และมั่นใจว่าพวกเขาได้หายตัวไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะกลับไปยังหน่วยและหน่วยบัญชาการปฏิบัติการของตนจนกว่าจะมีการเรียกตัวพวกเขาอีกครั้งดังนั้นหน่วยค้นหาจึงไม่ใช่หน่วยงานถาวรภายในสถาบันหน่วยค้นหาเซิร์ชบล็อกตามคำสั่งของประธานาธิบดีอีวานดูเก้ได้รับการเปิดใช้งานอีกครั้งค่ะในปี 2022 เพื่อต่อต้านกลุ่มกรับแคนหลังจากการโจมตีด้วยอาวุธที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่ของประเทศหลังจากการจับกลุ่มโอโตเนียลได้กลุ่มเซิร์ชบล็อกในฉบับดั้งเดิมโดดเด่นในซีรีส์ออริจินของ Netflix เรื่อง Narcos ซึ่งได้บอกเล่าเรื่องราวของความรุ่งโรจน์และความเสื่อมถอยของปาโบเอสโกบาในซีรีส์เซิร์ชบล็อกก็นำโดยตัวละครชื่อพันเอกโฮราซิโอคาริโลซึ่งนักวิจารณ์กล่าวว่ามีต้นแบบมาจากพันเอกอูโกมาติเนสอย่างไรก็ตามค่ะพันเอกอูโกมาติเนสได้รับการแนะนำในฐานะตัวละครเดี่ยวในซีซั่น 2 เซิร์ชบล็อกก็ยังเป็นหัวข้อของมินิซีรีส์ของโคลัมเบียชื่อโบรเกเดบุสเกดาซึ่งเป็นการแปลเป็นภาษาสเปนของ Search Block ซีรีส์นี้ฉายในสหรัฐอเมริกาทางเครือข่ายของ Univision ที่ชื่อว่า Unimas ซึ่งหากใครชอบเรื่องแนวนี้ก็สามารถไปหาดูกันได้เลยและก็จบไปแล้วกับเรื่องราวสั้นๆของกลุ่ม Search Block หน่วยปฏิบัติการชั่วคราวแห่งโคลัมเบียซึ่งหน่วยนี้พอเราได้รู้เรื่องราวแล้วก็น่าเห็นใจเจ้าหน้าที่มากๆเลยกับการที่ต้องทำภารกิจหลักภารกิจใหญ่ในประเทศอันตรายเราได้เข้าถึงจิตวิญญาณและการกระทำอันรุนแรงของอาชญากรรมที่กระทำต่อประชาชนครอบครัวหรือกับเจ้าหน้าที่ที่ปราบปรามพวกเขาซึ่งบอกตรงๆว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานแบบนี้เป็นอะไรที่น่าเห็นใจมากๆเลยไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามซึ่งการที่เราได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ก็สะท้อนถึงเหตุการณ์อาชญากรรมในประเทศต่างๆที่บางครั้งก็แก้ไม่หายแล้วก็แก้ยากมากๆและกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเซิร์ชบล็อกก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวอย่างในการพยายามปฏิบัติงานที่ดีแม้จะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและมีความเสี่ยงสูงและทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ซึ่งถ้าหากตรงไหนเกิดการผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยคลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องประเทศไหนอีกก็รอติดตามชมกันได้ค่ะและหากใครชื่นชอบฝากกดไลค์และเป็นกำลังใจให้กันรวมถึงกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ